วัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับชาแนลเดอะแพรลอยชาแนลกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุนะคะนี่คือตื่นเต้นมากเลยนะคะอันนี้เป็นของขวัญวันปีใหม่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะอุปกรณ์นะคะก็จะมีแค่กรรไกรอย่างเดียวเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดตรงนี้กันก่อนเลยนะคะตัดไม่ออกนี่น้องเรานะคะเสียงออกพี่เพชรอุ้ยออกแล้วน้องเราเองนะคะจะมาลองแกะดูกันเลยตื่นเต้นแบบตรงนี้มันยับนิดหนึ่งนะคะแต่มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะให้เด็กแกะได้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าเราได้อะไรมาตื่นเต้นมากเลยนะคะเอ้ยแกะไม่ค่อยออกเลยอ่ะพี่ขอตัวไปแกะแป๊บนึงนะโอเคค่ะตัดตรงริมเสร็จแล้วนะคะเราจะมาตัดตรงกลางกันนะคะฉีกได้ไหมโอเคได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรอุ้ยเราแอบเห็นนิดนึงแล้วนะเราจะหลับตานะคะแล้วเราจะให้ทุกคนดูก่อนอุ้ยจะสวยทำตาโตทำไมอ่ะว้าวได้อะไรโอ้ยชิกาไม่มีอะไรแล้วนะคะได้กินหอมมากสตรอเบอรี่ไอโบเมื่อกี้น้องเราปวดนะคะนี่นะคะเป็นสตรอเบอรี่ไอวูนะคะตื่นเต้นมากเลยทำไมเขาใส่แบบนี้มาให้อ่ะจากนี่เลยนะคะจากร้านทูสักจิกูลรัตน์นะคะคือตื่นเต้นมากเลยนะคะได้มาแล้วนะคะครั้งที่แล้วเขาส่งผิดมานะคะเป็นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครั้งที่แล้วนะคะเขาส่งของก๊อปมาให้นะคะคือแตกต่างกันมากอันนี้น้ำหนักแบบจากมาเดี๋ยวเราจะมาแกะของก๊อฟให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงของก๊อฟนะคะกลิ่นเหม็นมากแล้วเนื้อมันก็หยาบด้วยนะดูสิแต่มันก็สโลว์นะคะสโลว์แบบเนื้อหยาบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือเขาส่งมาที่ผิดนะคะเขาส่งอันนี้ผิดเดียวนะที่เหลือถูกหมดเลยคุณตรงนู้นหน่อยโอเคนะคะเราจะมาลองแกะของแท้กันเลยเดินแกะมานานมากเลยนะคะนี่เขามีถุงให้นะคะเดี๋ยวครั้งที่แล้วนะคะก็เป็นจากร้านโทรศัพท์เหมือนกันนะอันนี้โทรศัพท์ก็อันนี้ก็โทรศัพท์นะคะอันนี้สตรอเบอรี่ไอบูมอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะที่เราสั่งไปเมื่อตอนนู้นเลยนะคะไอติมคุณมีแล้วก็บานคิตตี้แล้วก็สตรอเบอรี่ไอบูมแต่เขาส่งมาให้ผิดนะคะจะสวยไอ้โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแกะของแท้ดูกันเลยค่ะแพ็กเกจเป็นแบบนี้เลยน่ารักมากอยากได้มานานมากแล้วนะคะเราจะมาลองแกะกันเลยค่ะแกะยากเหมือนมินิเบดเดอร์นะคะของไอบูมมีลายเส้นบูมนะคะนี่เห็นไหมบูมนะคะก็จะเป็นจุกคือแบบเนื้อมันหนามากเลยนะคะจะมาดูความสโลว์กันค่ะใครเราจะมาดูความสโลว์ของมันกันนะคะโอ้สโลว์มากคือแบบว่าน้ำหนักนะคะมันหนักมากเลยนะคะหอมมากเลย คือตื่นเต้นเกินค่ะมันเหมือนมินิเบดดอนค่ะของไอบูมเลยนะคะรุ่นใหม่นะคะที่มันเป็นเบอร์รี่นะคะเรามีแล้วนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราอาจจะรีวิวสกูชี่ไซมินิทั้งหมดนี่จะเป็นจุดดูความสโลว์ของมันนะคะสโลว์มากตรงใบไม้แบบเดี๋ยวเราจะให้ดูความแตกต่างระหว่างของแท้กับไม่แท้เลยเดี๋ยวค่อยให้ดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับพัสดุในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย